วัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิว Monkey King 1:12กันนะครับถ้าจะไม่ผิดน่าจะคงไว้ที่ครูหรือเปล่านะครับได้ของมาวันนี้เลยครับนี่เป็นฐานนะครับไม่ได้มีอะไรอยู่ข้างในออกแบบไม่เล็กหรือเปล่าตะบองครับเป็นพลาสติกถ้าเป็น1:6จะเป็นเหล็กอันนี้ไม่แน่ใจมันยืนยังไงนะครับหรือเป็นแม่เหล็กเป็นแม่เหล็กนะครับใต้ฝ่าเท้าเป็นตัวแม่เหล็กนะครับตัวนี้เป็นแม่เหล็กแต่ไม่แน่ใจมันเป็นยังไงมันน่าจะหลุดต้องแกะออกมาดูนะครับคือกระบอกได้ไหมได้อยู่นะมือถอดไม่ได้ถอดยากผมถอดเลยกลัวดุคอเคยหลุดนะครับใส่กระบอกครับใส่ได้ครับจับได้เป็นพลาสติกดีๆหน่อยครับเบาถือได้ต้องหาจัดท่าใหม่ยืนสวยๆเลยนะยืนไม่ได้ยืนติดเพราะว่าแม่เหล็กมันไม่ดูนั่งไปนั่งได้ไหมนั่งได้อยู่นะไม่เท่นะนั่งไม่เท่นะนั่งแบบไฟห้างนะเท่ขาจัดทรงดีนะ1:12จัดยากจริงเลยเนาะมันเล็กไปอยู่ได้ประมาณนี้นะครับต้องหาทรงที่มันสวยๆนะจัดตำแหน่งยังไงให้มันดูดี น
นี้เราจะมารีวิว Monkey King ต่อ 12 กันนะครับถ้าจะไม่ผิดน่าจะของวิดีโอหรือเปล่าได้ของมาวันนี้เลยครับนี่เป็นฐานไม่รู้มีอะไรอยู่ข้างในแปลกแปลกแม่เหล็กหรือเปล่าตัวฐานนะครับนี่ในกล่องนะครับสีดำมีอยู่แค่นี้เองนะครับตั้งหลายตังค์แล้วอันนี้มีคู่มือมีแค่นี้แบบนี้นะครับเปิดออกมานี่ไงตัว 12ตัวนี้ราคาถ้าไม่มีฐาน 3,000 กว่านะครับมีฐาน 4,000 กว่าจะมี2 หัวเปลี่ยนนะครับหัวเฉยเลยใส่คอดีครับคอดีเลยหัวปากเลยสวยอย่างนี่นะครับสวยเลยนะครับเล็กมินิน่ารักมากเชือกเละเทะหมดเลยครับในกล่องนั้นแล้วมันจัดส่งกันตอนตั้งโชว์นะเชือกก็มีอันนี้หัวหนึ่งครับหัวที่5 บาทธรรมดาสวยเหมือนกันนะ5 บาทนะครับก็จะมีมือมาให้2 มือนะครับมือแบมือแล้วก็อีกด้านหนึ่งอยู่ข้างล่างลึกเลยไม่รู้หนักยังไงนี่กระบองครับเป็นพลาสติกถ้าเป็นตรงจะเป็นเหล็กอันนี้ไม่แน่ใจว่าลืมยังไงนะครับเป็นแม่เหล็กนะครับเพราะใต้ฝ่าเท้าเป็นตัวแม่เหล็กนะครับหัวนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กด้วยแต่ผมไม่แน่ใจมันติดยังไงเพราะมันน่าจะหลุดผมต้องแกะออกมาดูแล้วคุณเนี่ยมือถือกระบองหาได้ไหมเนี่ยหาได้อยู่ครับมือถอดไม่ได้ถอดยากถอดเลยกลัวดูคอคือหลุดแล้วใส่กระบองนะครับใส่ได้ครับใส่ได้ไม่หลุดด้วยเป็นพลาสติกดีๆหน่อยครับเบาถือได้จัดท่าใหม่ยืนสวยยืนไม่ได้ยืนไม่ติดเพราะว่าแม่เหล็กมันไม่ดูดลองนั่งดูไหมนั่งได้ไหมนั่งได้นะครับจะไม่เทนะนั่งจะไม่เทนะนั่งแบบไฟห้างนะเท่เอาขาจัดทรงดีๆหน่อย1 ต่อ 12มันจัดยากจริงๆนะครับมันเล็กไป